ตอนที่เราได้รีวิว Everything Everywhere All at Once มันเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะดันให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้แบบจริงจังซึ่งก็ต้องบอกว่าเราออกจะฮาร์ดเซลอย่างกับได้สปอนเซอร์มาแถมก็ยังอยู่ในช่วงหนังเข้าโรงใหม่ๆทำให้เราไม่ได้ลงลึกหรือเจาะข้อมูลอะไรเพื่อที่จะเลี่ยงการสปอยจากปากเราตอนนี้เวลาผ่านมา3 เดือนได้แล้วบวกกับการที่ได้ดูซ้ำอีกรอบมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะนำเสนอมุมมองที่ดิฟลงไปให้หนังสวัสดีเราชื่อพลอตตี้และใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะเราถามจริงโอเคไม่ว่ากันแค่อยากจะให้รู้เท่าๆกันไว้เพราะข้อมูลมันจะเยอะหน่อยนะแล้วพูดถึงข้อมูลนี่คือ Trigger Warning เรื่องที่เราจะพูดมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายตัวเองไปจนถึงขั้นเสียชีวิตและยังมีเรื่องซึมเศร้าด้วยใครที่เซนซิทีฟกับอะไรพวกนี้หยุดวิดีโอแล้วคุยกับตัวเองก่อนว่าแน่ใจไหมเอาละถ้าพร้อมแล้ว Everything Everywhere All at Once มีการพูดถึงแนวคิดที่ต่อต้านกันอยู่2 ขั้วโดยทั้งสองต่างมีตัวแทนของตัวเองนั่นก็คือเบเกิลและตาดุกดิกโดยที่อย่างแรกคือแนวคิด Nihilism ความเชื่อที่ว่าด้วยสิ่งใดๆต่างก็ไร้ความหมาย Nothing matters ก่อให้เกิดการต่อต้านไปจนถึงทำลายล้างอย่างที่2ก็ยากที่จะตีกรอบให้สักหน่อยเพราะมันออกจะขึ้นอยู่กับมุมมองตอนนี้Nihilismของแต่ละคนตัวเราเองคิดว่ามันออกไปทาง Stoicism คือการยอมรับและหาความสุขกับสิ่งที่เป็นซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองเห็นจากเวมอนทีนี้นางเอกของเราเอเวอร์ลินก็มาพบกับตัวเองที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องมาอยู่ระหว่างความคิดทั้งสองในวันเคลียร์ภาษีความเครียดของชาวจีนผู้อพยพจึงพุ่งปรี๊ดและเกิดเป็นเรื่องขึ้นนั่นก็ทำให้เรามองเห็นอยู่2 ข้อนั่นก็คือมัลติเวิร์สอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงและ Everything Everywhere คือเรื่องราวของเอเวอร์ลินที่ต้องเดินทางผ่าน 5 stages of grief หรือ5 ขั้นตอนแห่งการรับมือความสูญเสียซึ่งเราจะมาพูดถึงอย่างหลังเป็นหลักก่อนที่จะไปดูกันว่าเอเวอร์ลินผ่านสเตจไหนยังไงเราขอพาทุกคนมารู้จักกับ 5 stages of grief กันก่อนแรกเริ่มมันเป็นทฤษฎีที่ถูกคิดค้นโดยเอลิซาเบธ คูเบอร์ รอสและตีพิมพ์ออกมาในปี 1969 Nice ในหนังสือเรื่อง On Death and Dying เราไม่ต้องแปลหรอกเนาะว่า5 ขั้นตอนนี้มีไว้รับมือกับอะไรเป็นอย่างแรกและเมื่อเวลาผ่านไปการสูญเสียก็ไม่ได้ถูกตีกรอบอยู่แค่ชีวิตคนเรามันรวมไปถึงสิ่งอื่นๆด้วยไทยเราก็มีอีกชื่อที่เรียกว่าระยะอกหักฉะนั้นก็คงเก็ตไอเดียว่าทฤษฎีนี้มันปรับใช้กับอะไรได้บ้างแต่ก่อนที่จะ move on สิ่งหนึ่งที่คูเบอร์ รอสได้เขียนไว้ด้วยก็คือ5 ขั้นตอนนี้ไม่ได้มีลำดับที่แน่ชัดสิ่งที่เราจะเล่าก็จะไม่ได้เรียงตามไทม์ไลน์หนังเป็นเส้นตรงไปด้วยเอาล่ะข้อมูลพร้อมละเรามาเริ่มกับที่อย่างแรกในทฤษฎีนี้ก่อนเลยการปฏิเสธตรงนี้รวมไปถึงอาการช็อกด้านชาทำเป็นไม่สนใจหรือพยายามที่จะไม่สนใจมันก็ตรงกับบทสัมภาษณ์หนึ่งของผู้กำกับเมื่อพูดถึงกระแสโลกทุกวันนี้ทุกๆอย่างตกอยู่ในภาวะวุ่นวายวันๆมีเรื่องต้องทำเป็น100 อย่างและเราก็ได้เห็นตั้งแต่ช่วงต้นของหนังเอเวอร์ลินไม่ได้นั่งทำเอกสารเพียงอย่างเดียวเธอเดินรอบบ้านไปจนถึงร้านซักรีดทำกับข้าวต้อนรับลูกค้าไหนจะคนในบ้านศาสตร์ภาษาอังกฤษปนจีนจนสับสนไปหมดมีสิ่งที่พอจับใจความได้คืออะไรที่ดูไร้สาระหรือไม่อยู่ในแผนของเธอจะถูกผลักออกไปยกเว้นจะใช้เวลาฝันกลางวันสักหน่อยทั้งหมดนั่นก็เพื่อปิดกั้นเรื่องแย่ๆรอบตัวออกไปมันก็ไม่แปลกเมื่อคนเรามักจะถูกสอนให้อดทนไว้เพื่ออนาคตที่ดีกว่าปัญหาไปติดอยู่ที่เราไม่รู้หรอกว่าจะต้องอดทนนานขนาดไหนซึ่งมันก็เหมือน snowball effect แม้จะเป็นช่วงกลางเรื่องแล้วเราก็ยังเห็นเอเวอร์ลินพยายามไม่รับรู้ถึงปัญหาที่เข้ามากองตรงหน้าเธออยู่ไม่ว่าจะมาจาก Alphaverse Very busy today. No time to help you. หรือแม้กระทั่งลูกสาวของตัวเองผ่านการโทษสิ่งรอบตัวที่พาเธอไปอยู่ตรงนั้นจนไปถึงความโหยหาชีวิตที่ดูดีกว่าปัจจุบันเอาจริงๆส่วนนี้อาจจะเหมาะกับสเตจถัดไปมากกว่าโทสะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคนเราไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไปอาการทั่วไปมักจะเป็นการต่อต้านกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
เนื่องจากมองว่าสิ่งนั้นเป็นต้นเหตุให้กับความไม่สบายสำหรับเอเวอร์ลินมันก็คือโมเมนต์ที่เธอได้เจอกับอัลฟาเวมอนคนที่ทำให้เธอได้เห็นทางเลือกชีวิตของตัวเองจุดนั้นมันไม่ใช่แค่การลืมตามันรวมไปถึงการพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมถึงมาที่จุดนี้ได้และหาทางแก้ในที่สุดถึงแม้มันอาจจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าการโทษสิ่งอื่นที่เราได้พูดไปก็ดูจะเหลื่อมกับหัวข้อที่เพิ่งผ่านมาเพราะการพยายามทำความเข้าใจและแก้ปัญหาโดยเร็วนั่นแหละยังไงเอเวอร์ลินในเวลานั้นก็ต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบที่สบายใจกว่าก็เท่านั้นซึ่งลึกๆแล้วเธอก็รู้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ก็เลยเป็นความโมโหกับทั้งเวมอนของตัวเองและตัว Juju to booty. It's ก great. ล่าวโทษพวกเขาที่พาให้เธออยู่ไม่เป็นสุขในขณะเดียวกันเธอก็ได้เรียนรู้พลังใหม่จากการหยิบยืมจักรวาลอื่นๆมันก็เหมือนกับเติมเชื้อเพลิงเข้าไฟนั่นแหละมีแต่จะทำให้เธอพยายามดึงความสามารถพวกนั้นมาแก้ปัญหาที่ต้องเผชิญทว่าหากเอเวอร์ลินต้องแก้ปัญหาโดยที่ไม่ได้ทำความเข้าใจให้ดีวิธีการที่ค้นพบใหม่นี้มันก็ไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ต่อให้จะมีความหลากหลายแค่ไหนก็ตามเรามองว่าเป็นสิ่งที่มองเห็นได้เยอะที่สุดในหนังบวกกับเป็นอะไรที่เกี่ยวพันกับขั้นตอนอื่นมากที่สุดถ้านับแบบว่าต่อรองกับทั้งตัวเองและคนรอบๆตัวนะแต่เพื่อให้เข้าใจง่ายเราก็ต้องเอาช่วงสำคัญมานั่นแหละนั่นก็คือตอนที่เอเวอร์ลินเถียงกับพ่อตัวเองจากอัลฟาเวิร์สเพื่อที่จะไม่ฆ่าจอยนี่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องเอเวอร์ลินเริ่มเห็นว่าสภาพของลูกสาวเธอณปัจจุบันไม่ได้เป็นผลมาจากการเลือกทางเดินด้วยตัวเองแต่เป็นแรงผลักดันจากสภาพแวดล้อมซึ่งนั่นก็ทำให้คนเป็นแม่อยากเข้าไปทำความเข้าใจให้ได้การตัดจอยออกไปจากชีวิตเลยไม่ใช่ทางออกที่จะจบเรื่องได้สำหรับเอเวอร์ลินยิ่งหลังจากที่ได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวบูทูบากิทำให้เธอมาจบที่คำว่า Just like how. นั่นก็คือการที่เธอได้ไปยืนในจุดที่จอยยืนอยู่จะบอกอะไรได้มากกว่านี้นั่นก็ทำให้เอเวอร์ลินเข้าสู่การข้ามไปสู่ตัวตนของเธออีกหลายรูปแบบเพื่อที่จะกลับมาต่อรองกับลูกสาวตัวเองแบบไม่ลดละตั้งแต่ซีนต่อมาจนไปถึงท้ายเรื่องซึ่งข้อความที่เธอส่งไปยังจอยจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆตั้งแต่การโทษโจบูทูบากิไปถึงการชี้จุดบอดบางอย่างของตัวจอยเองเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางการเรียนรู้ของตัวแม่เองด้วยก็ว่าได้แน่นอนว่าระหว่างทางที่เอเวอร์ลินพยายามสื่อสารกับจอยมันไม่ได้ราบรื่นเลยแม้แต่น้อยคำพูดที่ลูกสาวของเธอย้ำอยู่หลายครั้งคือ Eventually, it all just goes away. และมันก็เหมือนการถอยกลับไปก้าวหรือ2ก้าวเมื่อเอเวอร์ลินพบกับอุปสรรคนั่นก็เป็นผลมาจากความพยายามที่จะแก้ไขให้มันจบเร็วที่สุดโดยคิดง่ายๆว่าสิ่งที่ทำตอนนี้มันเวิร์กก็ให้ทำต่อไปทั้งที่ความจริงมันไม่มีทางตรงทางเดียวจบนั่นแหละอย่างที่เห็นใน Everything Everywhere All at Once ชีวิตอื่นๆของเอเวอร์ลินก็ได้ลดระดับความสำเร็จลงมาทุกครั้งจนถึงขั้นที่อาจจะเสียงานไปเลยถ้าเทียบเป็นกราฟมันก็คือจังหวะดิ่งนั่นแหละก็เหมาะสมกับขั้นของซึมเศร้าแล้วหนทางที่จะกลับขึ้นไปมันเป็นยังไงกันจุดนี้คือการทำความเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่จะทำคนเดียวได้พอดีกับช่วงที่เวมอนเรียกว่าขโมยซีนสุดๆผ่านชีวิตแบบวองกาไว้แต่สลับกับอีกด้านที่เอเวอร์ลินไม่เคยมองเห็นมาก่อนของสามีเธอตรงนี้เราขอแวะออกมาบอกหน่อยว่าเวมอนก็มีความสำคัญไม่แพ้จอยเลยตัวเขาเองก็มีบทบาทที่ส่งผลให้กับภรรยาต้องมาถึงจุดนี้ด้วยเอกสารหย่านั่นแหละแต่ในขณะเดียวกันเขาก็คือคนที่ฉุดเอเวอร์ลินขึ้นมาด้วยถึงแม้ปัญหาที่มาจากฝั่งเขาแทบจะถูกลืมไปท่ามกลางความวุ่นวายระหว่างสองแม่ลูกเขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงวิธีการเอาตัวรอดในแบบของเขาและพาทุกคนไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายการยอมรับมันไม่เชิงจะเป็นจุดสิ้นสุดของปัญหามันคือความรู้สึกที่พร้อมจะกลับไปสู้ชีวิตซะมากกว่านั่นก็คือไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้สิ่งที่เป็นปัญหายังเป็นปัญหาแล้วไปหาวิธีการอยู่กับมันให้ได้นับตั้งแต่เอเวอร์ลินยอมที่จะทำตามอัลฟาเวมอนนั่นแหละทำให้เธอได้ค้นพบปัญหาที่ยิ่งใหญ่ซะกว่าการเคลียร์ภาษีรวมไปถึงจุดที่เอเวอร์ลินก็ยอมรับมุมมองของสามีของเธอที่มีต่อโลกเข้าไปด้วยและในที่สุดก็เป็นการยอมรับว่าโจบูทูบากิไม่ใช่ตัวปัญหาแต่มีปัญหาจากการได้เป็นผู้อย่างรู้ทุกจักรวาลที่เอาเข้าจริงๆตัวเอเวอร์ลินเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ในระยะเวลาอันสั้นหรอกแต่เธอก็ได้ยื่นข้อเสนอให้มองหาความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงเวลาที่ยากลำบากและเก็บมันไว้เป็นแรงผลักดันให้ทั้งคู่ไม่สิทั้งครอบครัวได้เดินหน้าไปพร้อมๆกัน
แล้วทุกคนก็กลับมาอยู่ในโลกที่สงบสุขอีกครั้งถึงตรงนี้เราจะมาตอบทฤษฎีอีกข้อที่เราบอกว่ามันไม่มีมัลติเวิร์สหรือถึงมีก็คงจะมีคนสงสัยบ้างแหละว่าจักรวาลไหนคือจักรวาลหลักของตัวเอกที่นั่งเอาใจช่วยมาทั้งเรื่องและนั่นก็คือโลกธรรมดาที่ไม่ได้มีแอคชั่นหรือเรื่องน่าตื่นเต้นอะไรและมันก็ถูกเรียกว่าจักรวาลข้างๆแค่นั้นแหละเอเวอร์ลินไม่ได้ต่อยเดียร์เดรก็แค่กลับบ้านเจอจดหมายหย่าแล้วก็ทะเลาะกับครอบครัวจนทำเอกสารไม่ทันทั้งหมดเป็นแค่การดรามาไทซ์จุดที่ดิ่งที่สุดของหญิงวัยกลางคนเฉยๆมีคำอธิบายง่ายๆที่รู้จักกันในชื่อ midlife crisis หรือถ้าแหกไปอีกทฤษฎีเลยก็คือเอเวอร์ลินและจอยเข้าไปยึดจักรวาลหนึ่งแล้วอยู่ตรงนั้นแบบริกแอนด์มอร์ตี้เอาล่ะกลับสู่เรื่องจริงจังกันต่อในเมื่อหัวข้อในคลิปนี้เป็นเรื่องของความเศร้าหรือสูญเสียแล้วเราก็ต้องมีคำตอบว่าเอเวอร์ลินกำลังเผชิญหน้ากับอะไรถึงได้ทะลุจักรวาลขนาดนี้ชีวิตเธอดิ่งยังไงกันแน่ทุกคนไม่ต้องมองไปไหนไกลเลยเพราะมันคือเรื่องของครอบครัวเธอนั่นแหละโดยเฉพาะตัวลูกสาวเราขอย้ำเรื่องคำเตือนเมื่อต้นวิดีโออีกครั้งนะเพราะนี่แหละคือข่าวร้ายที่คนเป็นแม่รับไม่ได้เอเวอร์ลินได้เรียนรู้มาว่าจอยมีอาการซึมเศร้าและพยายามที่จะจบชีวิตตัวเองหลายๆคนก็เห็นตามมัลติเวิร์สที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องตลกผ่านๆไปแต่พอจับต้นชนปลายได้มันก็ดาร์กเอาเรื่องกับคนที่มาจากคนละเจเนเรชันเราว่าก็เป็นอะไรที่เข้าใจยากนะแค่เรื่องที่จอยเป็นเลสเบี้ยนเอเวอร์ลินยังโทษโจบูทูบากิตัวแทนแห่งความประหลาดเพราะความไม่เข้าใจของเธอเองซึ่งมันก็เข้ากับแบ็กสตอรี่ของโจบูเองด้วยอย่างที่เธอได้บอกว่าเธอก็แค่อยากให้มีคนเข้าใจการที่ต้องรู้สึกเจ็บปวดตลอดเวลาการที่อะไรมันก็จบลงและแทบไม่สำคัญเลยและมันก็คงเป็นจุดที่เวมอนเข้ามาขโมยซีนแหละมั้งที่ตอนนั้นเขาก็เสนอเรื่องหย่าเข้ามาพอดีคนเอเชียอย่างเราก็พอเก็ตกันเนาะว่ามันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดจากการแยกทางแต่รวมไปถึงเรื่องหน้าตาในสังคมด้วยทำให้เอเวอร์ลินเริ่มเห็นภาพในทิศทางของลูกสาวและในขณะเดียวกันเวมอนนี่แหละก็เป็นคนพลิกสถานการณ์ด้วยกลยุทธ์ของเขาเองมันทำให้ Everything Everywhere All at Once ไม่ใช่แค่เรื่องของการรับมือแรงกระเทือนจิตใจแต่เป็นการเรียนรู้และค้นหาตัวตนท่ามกลางความวุ่นวายของโลกยุคใหม่สำหรับตัวเอเวอร์ลินหนึ่งในบทเรียนสำคัญของเธอก็คือเพื่อที่จะเอาตัวรอดเธอเองต้องยอมสลัดความรู้ความเข้าใจที่ฝังมาทั้งชีวิตแล้วเรียนรู้วิถีใหม่ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เธอมองว่าอ่อนแอเราเองก็ต้องบอกว่าเรารีเลทกับอะไรตรงนี้มากที่สุดจากทั้งเรื่องขอเข้ามาสู่การสรุปเลยก็แล้วกันเราว่ามันก็คือการเลือกที่จะประนีประนอมซึ่งกันและกันแล้วก็หยอดความรักลงไปหน่อยต่อให้จะเป็นคนละเจเนเรชันก็ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องผิดใจกันตลอดและมันก็เป็นเรื่องที่ผู้กำกับเขาก็อยากเล่าด้วยจากบทสัมภาษณ์หนึ่งที่ว่าด้วยความอยากสวนกระแสหนังความเจ็บปวดของเจเนเรชันโดยการนำเสนอเรื่องแบบความรักที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นที่สุดท้ายแล้วทั้งสองฝั่งก็มาบรรจบกันกับการมาพูดคุยและทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน